สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับวิชาสังคมศึกษากันนะครับวันนี้เนาะเราจะมาเรียนเรื่องใหม่กันและเราจะเรียนเรื่องความหมายและประเภทของทรัพยากรนั่นเองนะครับน้องๆพอทราบไหมคำว่าทรัพยากรเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันนะครับจุดมุ่งหมายการเรียนรู้นะครับในหน่วยนี้นะครับก็คืออธิบายความหมายและประเภทของทรัพยากรได้วิเคราะห์ประเภทของทรัพยากรได้และเห็นความสำคัญของทรัพยากรนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันคิดเนาะว่าให้นักเรียนเนี่ยยกตัวอย่างสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยว่ามีอะไรบ้างนะครับตามรูปภาพนี้เลยให้น้องๆคิดนะครับว่ามีอะไรบ้างมีรถไถนามีค้อนนะครับมีดินมีเส้นได้มีแม่น้ำมีจักรเย็บผ้ามีต้นไม้และก้อนหินนะครับผมให้น้องๆลองจำไว้นะครับแล้วเราช่วยกันคิดนะครับเรามาช่วยกันคิดกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยมนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยมีอะไรกันบ้างน้องๆพอทราบไหมอย่างแรกเลยรถไถนาน้องๆคิดว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่ามนุษย์สร้างขึ้นครับปิ้งปองรถไถนานี้นะครับก็เกิดขึ้นเพราะมนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองแล้วแม่น้ำล่ะครับใครเป็นคนสร้างแม่น้ำนะครับก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองนะครับต่อไปล่ะจักรเย็บผ้าใครเป็นคนสร้างเป็นมนุษย์นะครับสร้างค้อนก็เป็นมนุษย์นะครับเป็นผู้สร้างดินล่ะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับต้นไม้ล่ะครับต้นไม้นะครับธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับหรือบางทีนะครับเราก็สามารถปลูกเองได้นะครับต่อไปเส้นได้ล่ะเส้นได้ก็เป็นมนุษย์เป็นผู้สร้างนะครับส่วนก้อนหินอันเนี้ยธรรมชาติก็เป็นผู้สร้างขึ้นมานั่นเองนะครับเป็นไงครับน้องๆสามารถแบ่งได้ตามที่ครูเน็ตแบ่งได้หรือเปล่าเป็นไงกันบ้างครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันต่อนะครับนี่เห็นไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอันนี้ครับก็คือดินแม่น้ำต้นไม้และก้อนหินนั่นเองนะครับเห็นไหมครับและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือรถไถนาค้อนเส้นได้และจักรเย็บผ้านะครับใครตอบถูกหมดเลยบ้างตามที่คุณเนตตอบตบมือให้ตัวเองเลยนะครับความหมายของทรัพยากรนะครับก็หมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั่นเองนะครับซึ่งสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับทรัพยากรเราสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นั่นเองนะครับแต่เราจะรู้ได้ไงล่ะว่าอะไรมันจะเกิดประโยชน์ได้เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยทรัพยากรนะครับก็แบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆได้เลยนะครับดังนี้1ก็คือทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับตามที่เราได้เล่นเกมไปตอนแรกกับ2ทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นมานั่นเองนะครับเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็อย่างที่บอกเลยก็จะมีแม่น้ำมีก้อนหินหรือดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงก็คืออะไรอาจจะเป็นน้ำมันดิบที่เป็นซากศพที่มันฝังอยู่ในดินเกิดการเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นมาเห็นไหมครับที่เขากั่นขึ้นมาเป็นน้ำมันที่เราเติมในดินนะครับเป็นดินหรือเป็นป่าไม้นั่นเองเห็นไหมครับที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติส่วนทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับมีหลากหลายหรือหลายอย่างมากเลยแต่คุณเน็ตก็จะยกมาได้ไม่หมดทั้งหมดนะครับก็จะมีพลาสติกมีปูนซีเมนต์เห็นไหมครับพลาสติกก็เอาไปทำได้หลายอย่างเลยปูนซีเมนต์เนี่ยก็มาสร้างตึกรามบ้านช่องหรือถนนนั่นเองนะครับมีผ้าที่เราสวมใส่ถูกไหมครับมีเส้นได้ที่เราเอามาเย็บเข้ากับตัวผ้านั่นเองนะครับความสัมพันธ์ของทรัพยากรนะครับทรัพยากรที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเนี่ยและทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยก็คือสามารถนำมาผลิตเป็นสินค้าหรือใช้เป็นแหล่งผลิตสินค้าได้นั่นเองนะครับ
อะไรล่ะคือสินค้าหรือแหล่งที่ผลิตสินค้าก็คืออย่างเช่นเสื้อผ้าเห็นไหมครับมันก็คือสินค้าได้แล้วหรือโรงงานก็เป็นแหล่งที่ผลิตสินค้าได้นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมครับเขาก็สามารถเอาไม้เนี่ยนำมาสร้างเป็นบ้านเรือนได้เห็นไหมครับเป็นตัวอย่างนะครับก็นำมาเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้นั่นเองเห็นไหมครับเป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะเป็นม้านั่งเป็นอะไรหลายๆอย่างเลยส่วนดินนะครับก็มานำมาทำเป็นเครื่องปั้นดินเผานั่นเองเห็นไหมครับดูสวยงามหลากหลายเลยสามารถเอาไปใส่ของใส่น้ำใส่อะไรได้เยอะแยะเลยนะครับเห็นไหมครับเถาวัลย์ก็นำมาผลิตเป็นของใช้เห็นไหมครับอย่างเช่นกระเช้าผลไม้กระเป๋าตะกร้าเก้าอี้เป็นต้นนั่นเองนะครับเห็นไหมครับพลาสติกเนี่ยก็เอามาสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยอย่างเช่นแก้วน้ำเก้าอี้พลาสติกหรือขวดน้ำนั่นเองนะครับเห็นไหมครับหรือแม้จะทั้งเป็นพลาสติกของใช้ภายในครัวเรือนของเรานั่นเองอาจจะเป็นที่โกยขยะหรืออาจจะเป็นตะกร้าหรือเป็นกระติกหรือเป็นอะไรหลากหลายมากเลยเห็นไหมครับน้องๆลองหันไปมองซ้ายขวาในบ้านเลยเห็นไหมครับว่ามีพลาสติกบ้างหรือเปล่าเห็นไหมครับก็เอาผ้าเนี่ยมาผลิตเป็นเสื้อผ้าเป็นกางเกงให้เราได้สวมใส่นั่นเองนะครับแล้วเราก็มาดูกันครับว่าทรัพยากรเนี่ยคือสิ่งของต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเกิดจากการนำทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและมนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นเนี่ยมาผลิตเป็นสินค้าดังนั้นนะครับเราควรเห็นคุณค่าและใช้อย่างรู้คุณค่านั่นเองนะครับเพราะเวลาเราใช้ทรัพยากรไปเนี่ยมันรู้สึกว่าฟุ่มเฟือยมากเลยหรืออาจจะหมดไปได้ใช่ไหมครับเราก็ควรที่จะรู้จักการใช้ทรัพยากรให้เกิดคุณค่ามากที่สุดนะครับผมในส่วนของวันนี้นะครับคุณเล็กก็จะให้เราเนี่ยทำใบงานเรื่องที่1ก็คือเรื่องทรัพยากรนะครับนี่ใบงานก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะครับที่คุณเล็กได้ให้ไปเรื่องสินค้านะครับคือให้นักเรียนเนี่ยสำรวจทรัพยากรที่มีอยู่ในโรงเรียนแต่อันนี้เราไม่ได้อยู่ในโรงเรียนเนาะคุณเล็กก็จะให้สำรวจในบ้านนะครับแล้ววาดภาพประกอบนะครับพร้อมเขียนรายละเอียดให้ถูกต้องเลยนะครับผมแล้วก็บอกให้ได้ว่าทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยคืออะไรนะครับและทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยคืออะไรนะครับยกตัวอย่างมาให้คุณเน็ตดูนะครับผมพร้อมกับอันนี้ข้างบนเนี่ยจะเป็นการวาดรูปทรัพยากรนะครับที่อยู่ภายในบ้านยกตัวอย่างมา1อย่างนะครับและข้างล่างเนี่ยก็คือให้ตอบคำถามว่าทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยคืออะไรนะครับเช่นดินต้นไม้อะไรอย่างนี้นะครับและทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยคืออะไรนะครับยกเว้นยกตัวอย่างก็คือขวดน้ำแก้วน้ำหรืออะไรแบบนี้นะครับผมน้องๆพอทำเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมส่งใบงานกลับมาให้คุณเนตดูด้วยนะครับผมคุณเนตจะได้ติ๊กว่าน้องๆทำใบงานในวิชาสังคมแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับวิชาสังคมศึกษาก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ